สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับห่างหายกันไปนานครับกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับคันนี้ก็ตอนแรกครับดักคัสซีเรียบร้อยหมดแล้วยกหัวลงนะครับแล้วก็มันไม่ได้ศูนย์นะครับก็เลยยกหัวออกมาใหม่ไม่ได้ถ่ายช่วงนั้นไม่ได้ถ่ายนะฮะก็เลยตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับยกหัวลงเหมือนเดิมลองแท่นของแท่นเครื่องอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงไปดูกันครับพัมนะครับคันนี้พานุภาพพลิกโลกนะครับพลิกโลกจริงๆนะครับ All New D-Max นะฮะตัวนี้โฉมพานุภาพพลิกโลกนะฮะตอนนี้ก็ยกหัวลงนะครับดัดคัสซีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนแรกดัดแล้วมันไม่ได้ศูนย์นะครับก็ลงไว้ช่วงนั้นผมก็ติดงานติดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับไล่เร่งรถทั้งปาเจโร่ทั้งเอ็กเพนเดอร์ออกนะครับแล้วก็รถลูกค้าเงินสดอีก2คันเร่งออกนะก็ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรียบร้อยหมดแล้วก็โอเคนะฮะนี่นะครับนี่ตอนนี้ก็มาเพิ่งมาว่างถ่ายนะครับเจ้าของรถก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ล่าช้าในการถ่ายทำนะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาลงแล้วเดี๋ยวก็ตัดแผงหน้าออกนะครับเดี๋ยวดึงช่วงนี้ออกมาคันนี้นะครับย้ำนะครับคันนี้เป็นประกันจัดอะไหล่แยกชิ้นทุกชิ้นนะครับแล้วก็ต้องมาเลาะนะล้อพวกวงกบล้อแผงหน้านี่เหล็กซุ้มล้อออกหมดแล้วนะครับฝั่งทางซ้ายฝั่งทางขวาดีก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวล้อฝั่งทางนี้เสร็จแล้วนะครับไล่ดึงพื้นนะครับพื้นให้มันตรงกับเหล็กนี่ครับตรงกับเต้ารับหัวเก่งนะครับนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้เต้ารับหัวเก่งจะมีเป็นจุดไปนะก็ให้มันตรงกับเต้ารับหัวเก่งนะครับเสร็จแล้วเมื่อดึงพื้นได้แล้วเนี่ยก็ค่อยขึ้นวงกบอะไรต่างๆนะครับก็ใช้เวลาวันนี้วันที่12มิถุนายนก็ใช้เวลาอยู่นะครับใช้เวลาอยู่ตอนนี้ก็อาทิตย์หน้าวันนี้วันเสาร์นะครับ14นะครับ14ก็เริ่มน่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับตอนนี้นี่ครับจับระดับน้ำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เอาเพลก็โอเคหมดแล้วแหนบเนือบจบนะครับเหลือยางกับล้อนะครับล้อนี่ของอู่นะครับเอามาใส่ไว้สักก่อนนะฮะนี่นะครับกระบะค่อยว่ากันกระบะยังอยู่ที่เดิมอย่างนู้นนะฮะอัปเดตนะครับสำหรับเจ้า All New พานุภาพพลิกโลกนะครับภายในเป็นยังไงนะครับรถตอนเดียวคันนี้เครื่อง 3,000 ภายในก็บอกยังไงนะครับมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ว่าด้านหน้าแผงหน้าเนี่ยไม่มีตัวซับอะไรที่มันจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็อย่าดูสังเกตง่ายๆนะครับเปลือกนี้แผงหลังเครื่องนะครับแผงเหล็กหลังเครื่องก็เป็นแผงเหล็กตัวเดียวแล้วก็สารเหลี่ยมเพื่อให้แข็งแรงนะฮะเพื่อให้แข็งแรงตัวนี้ไม่มีอะไรตัวนี้เป็นซับชิ้นนอกนะครับเนี่ยให้สังเกตนี่ครับทะลุเข้ามาจะเป็นชิ้นเดียวตัวนี้คือเหล็กที่เป็นแผงหน้านี่นะไม่ใช่แผงหลังเก๋งนะครับแผงหน้าแผงหลังเก๋งเอาง่ายๆแผงหลังเครื่องนะครับแผงหลังเครื่อง จักจะหลังเก๋งจักจะหลังเครื่องโอ้ยยังกระหลอกกระเดือนะครับนะตัวนี้เป็นแผงหลังเครื่องนะครับแผงหลังเครื่องก็เป็นแผ่นเดียวนะครับสารไม่มีซับในนะมาดูซับในมีไหมก็จะมีเป็นจุดนะครับก็จะมีช่วงแข็งตรงนี้นะครับตรงเบ้าคันเกียร์นะก็จะเป็นอย่างนี้เบ้าคันเกียร์ก็มี2ชั้นอยู่นะครับตัวนี้จะแผ่นขึ้นมาแล้วตัวนี้ประกบเข้าไปนะใช่ตามนั้นนะครับก็เป็น2ชั้นอยู่นะครับส่วนหลังเก๋งล่ะหลังเก๋งก็จะเป็นแผ่นเดียวนี่ฮะสารนะครับสารให้มันแข็งเพิ่มความแข็งแรงมีสันมันจะแข็งแรงขึ้นนะครับนี่ด้านนอกนะครับนี่เอากระจกออกแล้วนะกระจกแตกนะตรงนี้ช่องตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นช่องลมหลังเก๋งนะครับเวลาเราปิดประตูเนี่ยปิดบ๊อบเข้าไปเนี่ยตัวนี้มันจะพึบมันจะเป็นลูกยางนะพึบแต่ว่าน้ำไม่เข้านะน้ำไม่เข้ามันก็จะพึบดันลมออกนะครับถ้าไม่มีตัวนี้อุดตัวนี้มันจะเป็นอื้อนะครับปิดประตูยากแล้วก็เวลาปิดไปเนี่ยมันแก้วหูเรามันจะเป็นอื้อยังไงไม่รู้นะครับตัวนี้มีทุกคันนะครับมีทุกคันมีทุกรถทุกรุ่นทุกแบบทุกประเภทจำเป็นต้องมีนะครับรถเก๋งก็จะอยู่ตรงท้ายซ้ายนะครับท้ายซ้ายไม่ซ้ายก็ขวานะครับบางรุ่นนะครับบางรุ่นตรงนี้เปลือกนอกนะครับนี่ผ่าดูอันนี้เอาล้วงเอากรออกนะครับฉีกก็เหล็กค่อนข้างหนาอยู่นะครับก็จะเป็นนี่ ดึงโคนง่าย อันนี้เปลือกนอกนะนี่เปลือกนอกนี่ซับในนะครับก็จะเป็น2ชั้นนะ2ชั้น
ใช่เป็น2ชั้นนะครับตัวนี้มี2ชั้นแค่นั้นเองนะฮะไม่มี3นะครับไม่มี3ชั้นใช่ป่ะเดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูอีกที2จริงๆครับนะเป็น2ชั้นปกติรถก่อนหน้านี้มันก็จะมีแค่3ชั้นเนาะแต่ว่ามันก็แล้วแต่รุ่นเนาะบางทีอาจจะเป็นรุ่น4ประตูรุ่นแคปอาจจะมี3อย่างนี้นะครับถ้าผิดยังไงต้องขออภัยนะแต่นี้รุ่นหัวเดี่ยวจะเป็น2ชั้นก็คือปกติจะมีชั้นนอกเปลือกนี้แล้วก็เป็นชั้นกลางแล้วก็เป็นชั้นในคือชั้นตัวนี้นะครับชั้นในนี้นะชั้นนี้นะครับนี่คือชั้นในนะแต่ตอนนี้เป็นเปลือกนอกนะครับเปลือกนอกแล้วก็ชั้นในเลยเป็น2ชั้นนะเป็น2ชั้นตอนนี้เอาหัวลงแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นบอดี้หัวนะฮะไล่ตัดต่างๆนะครับไล่ต่างๆคันนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งท่านใดที่เข้ามาดูใหม่นะก็เป็นแบบคันนี้ยังป้ายแดงอยู่นะครับรถสภาพใหม่ประกันจัดอะไหล่นะครับไม่ได้ยกหัวไม่ได้ปิดจ็อบปิดจบไม่ได้เหมาซ่อมนะครับคันนี้เป็นประกันจัดอะไหล่ตามชิ้นส่วนตามรายการที่ทางอู่เสนอเข้าไปนะครับก็คือว่าตัดอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวตัดแล้วก็ต้องเอามาต่อเป็นจิ๊กซอว์นะครับถามว่ามันจะเนียบไหมบอกตรงๆนะครับรถป้ายแดงก็ตามนะครับสมมุติว่ารถตอนนี้มันการใช้งานต่างๆมีการบรรทุกอะไรก็ประมาณ80-90%นะ80-90%นี่คือรถเดิมๆที่วิ่งใช้งานปกติเมื่อซ่อมไปแล้วเนี่ยครับผมก็จะพยายามซ่อมให้มันใกล้เคียง 90% นะครับหรือ 80% นะถามว่ามันจะให้เหมือนเป๊ะเลยไหมบอกกันตรงๆครับไม่มีอู่ไหนบอกเลยว่ามันไม่เป๊ะหรอกนะครับแต่ว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเหมือนเดิมปกตินะครับแต่ว่าโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดความร้อนมันมีการเชื่อมต่อจิ๊กซอว์ใหม่ตัดใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้การมันไม่เหมือนยกหัวเปลี่ยนแล้วทำสีนะครับบอกตรงว่ามันก็มีนะก็ประมาณนั้นแหละครับมันไม่เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะครับรับประกันให้ทุกอย่างได้ปกติหมดเลยนะครับนี่คือการประกอบนะครับประกอบจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์นะครับเนาะคัสซีนะครับคัสซีคันนี้ค่อนข้างที่จะดูเหมือนไม่เยอะนะครับแต่ว่าบิดทั้งคัสซีเลยนะครับทั้งหน้าและหลังก็ไล่ไปไล่มาตอนแรกหน้าไม่เท่าไหร่ก็เลยดัดหลังดัดอะไรหน้าดัดนิดเดียวพอยกไปแล้วมันไม่ใช่ก็เลยต้องยกหัวลงยกเครื่องลงแล้วมันไม่ใช่ก็ต้องยกเครื่องออกยกหัวออกดัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับเป๊ะแล้วก็เอาหัวลงแท่นจุดที่มันใช้งานได้คือจุดนู้นนะครับหลังขวาหลังเก๋งขวาแล้วก็กลางขวาแล้วก็หน้าขวานะครับที่มันใช้งานได้ดีหน่อยนะก็เอาตัวนั้นเป็นมาร์กเอาตัวกลางกับตัวหลังเป็นมาร์กนะครับก็ถือว่าเป๊ะแล้วนะเป๊ะแล้วทีนี้เราก็ต้องมาจับพวกเนี้ยดึงใส่นะครับจิ๊กซอว์นะครับบอกตรงๆว่ามันถามว่าจะเหมือนเดิม 100% ไหมผมบอกตรงๆไม่เหมือนนะครับไม่เหมือน 100% ในการเอามาประกอบต่างๆนะไอ้ที่ผมมั่นใจแล้วก็ใช้ 100% เลยก็คือว่ายกหัวเปลี่ยนอย่างนั้นเป๊ะนะครับเป๊ะแต่ว่าตัวนี้แต่ใช้งานได้นะครับรับประกันให้ทุกอย่างเหมือนเดิมนี่คือบอกกันตรงๆนะบอกกันตรงๆนะครับชัดเจนกันนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นก็คืออยู่ในการรับประกันของอู่นะครับนะสี1 ปีเครื่องยนต์ช่วงล่าง 10,000 กิโลนะครับอยู่ที่สภาพด้วยนะไม่ใช่ไปใช้ตะบี้ตะบันแล้ว มันพังนั้นก็ต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับเนาะก็ต้องเอาความจริงคุยกันนะครับความจริงคุยกันไม่งั้นเดี๋ยวตอนรับรถเนี่ยผมโวยวายผมเครียดเลยนะครับ นะนี่วงกบเขาอยู่นี่นะครับวงกบประตูนี่มันจะมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่คือเจ้า D-Max นะครับเป็นเปลือกนะเปลือกเปล่าวะหรือมาครบหมดเลยเดี๋ยวเราดูนะครับโอ้มาครับทั้งซับนอกซับในนะฮะมาแล้วก็ประกบเข้าไปเนี่ยครับมันจะมีมาร์กมีอะไรของเขาอยู่แล้วนะครับมีจุดมาร์กจุดอะไรเป๊ะนี่นะฮะจุดมาร์กเป๊ะอยู่นะครับเป๊ะอยู่นี่คือของศูนย์นะของศูนย์นะครับศูนย์ส่งมานี่หน้าตาของวงกบประตูนะครับเนี่ยเราจะเอาตัวนี้นะครับมาประกบใส่ตรงนี้นะครับแล้วจะประกบยังไงก็ต้องปาดออกครับปาดออกหมดเลยนะเลาะมันมายังไงตัวนั้นมาอย่างนั้นใช่ไหมเราก็ต้องปาดตามชิ้นส่วนตัวนั้นนะครับมันมายังไงนี่ครับมันจะมีรอยนี่มีขันน็อตเห็นไหมขันน็อตหนีบตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ด้านหลังนะด้านหลังซ้ายเห็นไหมมันจะมีเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็จะมีรูน็อตให้หนีบเห็นไหมครับนี่มันจะมีรูตรงนี้ด้วยนะครับหนีบไว้ตามนั้นนะก็จะใกล้เคียงที่สุดนะครับทำให้ใกล้เคียงที่สุดกับของเดิมใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันจะแป้วใจแค่นั้นเองนะครับเนาะบอกกันตรงๆนะครับตัวนี้เจ้าAll New D-Max นะเครื่องยนต์ปกติแล้วเรียบร้อยนะครับมาลอง
เดี๋ยวไล่กันอีกทีนึงนะไล่กันอีกทีนึงฝั่งทางนี้เป็นยังไงฝั่งอันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่พานุภาพพลิกโลกนะครับคันนี้เป็นรถตอนเดียวเครื่อง 3,000 นะนี่ครับคัสซีหน้าตาของคัสซีเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำแท่นเห็นว่าเอาเหล็กฉากใส่เนี่ยผมจะทำแท่นทั้งแท่นเกียร์แล้วก็แท่นเครื่องนะครับถึงไม่ต้องเสียเวลาเอาแท่นเครื่องมาเอาเครื่องมาวางเนี่ยครับก็ทำมาร์กไว้นะครับเป็นมาร์กไว้นะจะได้เป๊ะนะครับจะได้เป๊ะเวลาคันอื่นมาก็เอาชุดนี้ไปวางบั๊บลงไปนะครับเป็นเขาเรียกเป็นแม่แบบนะครับแม่แบบในการจับนะในการจับของแท่นเครื่องแล้วก็แท่นเกียร์นะฮะนี่นะครับหน้าตาของพานุภาพพลิกโลกนะฮะตอนนี้ เหลือแต่โครงอัญญะอยู่ นะอันนี้นะครับเป็นประกันจัดอะไหล่นะย้ำอีกรอบหนึ่งนะวันนี้วันที่ 12 มิถุนายนนะครับภายในเดือนนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับภายในเดือนนี้เป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าข้างงานอย่างเงี้ยผมกำหนดวันไม่ได้ไม่เร่งช่างนะครับเพราะว่ามันเป็นงานจิ๊กซอว์ในการประกอบชิ้นส่วนต่างๆมันไม่ได้แบบยกหัวเลยถ้ายกหัวเลยนะโอเคเลยไม่มีปัญหานะครับนู่นคันนี้นะครับเจ้าของรถที่ดูอยู่ นี่เอเวอเรสต์นะครับยังไม่ได้เปิดคลิปใหม่นะครับคันนั้นคือชนเละหมดเลยคันนี้ก็ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับแก้มนี่เปลี่ยนใหม่ประตูเปลี่ยนแล้วก็บางคนเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับนี่นะฮะเอเวอเรสต์เดี๋ยวคลิปต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวผมทำนะครับทำคลิปช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างเลยนะฮะในการถ่ายทำนะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันคร่าวๆนะครับคันนี้ถามว่าคืนทุนไหมคืนไม่ไหวนะครับเพราะลูกค้าเพิ่งออกรถมานะครับ 6-7 แสนนะรวมดอกก็8 แสนดาวสัก2 แสน3 แสนเลยอยู่5 แสนต้นทุนอยู่5 แสน6 แสนไม่คุ้มครับนะไม่คุ้มต้องไปจ่ายดอกอีกนะครับประกันจ่ายเราคืนทุนจ่ายมาเต็มปั๊บเราก็ต้องไปโปะดอกอีกนะครับเอาเงินควักไปไฟแนนซ์อีกเพื่อเอาเล่มออกมาคืนให้ประกันนะครับเล่มไม่ได้อยู่กับเรารถไม่ได้อยู่กับเรานะครับเราก็ต้องไปจ่ายส่วนต่างจากทุนนั้นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันทำไมลูกค้าไม่คืนทุนนะครับจำเป็นต้องซ่อมนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า All New D-Max นะครับพานุภาพพลิกโลกพลิกจริงๆนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย